มิว 790SW นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับต่อไปนี้เป็นการทดสอบไมค์จากกล้อง Sony Cybershot DSC V3 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับต่อไปนี้เป็นการทดสอบไมค์ของกล้อง Nikon D300S โดยเปิดวอลลุ่มไมค์ไว้ที่1นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับต่อไปนี้เป็นการทดสอบไมค์ของกล้อง Nikon D300S โดยตั้งวอลลุ่มไว้ที่2นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับต่อไปนี้เป็นการทดสอบไมค์ของกล้อง Nikon D300S นะครับโดยตั้งไมค์ไว้ที่ระดับ3ขอบคุณครับสวัสดีครับตอนนี้เป็นการทดสอบไมค์ของกล้อง Nikon D300S โดยตั้งระดับเสียงไว้ที่ออโต้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับต่อไปนี้เป็นการทดสอบไมค์ภายนอกโดยต่อเข้ากับกล้อง Nikon D300S โดยตั้งวอลลุ่มไว้ที่ระดับ2นะครับขอบคุณครับ